มาบุผนังด้านล่างครับที่เราเพิ่มตู้ขึ้นมาข้างล่างก็ใช้เศษไม้สั้นๆมาบุไม้ทุกแผ่นจะบุแบบเข้าลิ้นหมดทุกแผ่นนะครับเมื่อบุเสร็จเราจะได้ตู้อีกใบหนึ่งเป็นตู้ที่ใส่ของจากด้านบนขอบคุณที่รับชมครับ